ก็ทำงานตลอดไม่เคยนั่งเล่นเลยนะทุกคนมารับเงินเดือนจ้ะเดี๋ยวเจ๊จะได้ออกไปธุระค่ะเจ๊ ค่ะเจ๊ ต่างออกเถอะเย็นนี้ฉันไปกินชาบูดีกว่าฉันจะไปตัวเปล่าไม่ได้ มาแล้วค่ะเจ๊ โอ้ยชมพู่วางก่อนก็ได้ไหมขนไก่น่ะ ไม่เป็นไรค่ะเจ๊เดี๋ยวรับเงินเดือนเสร็จไปปัดฝุ่นต่อ อ่ะเดือนนี้เจ๊ให้ชมพู่พิเศษด้วยนะ จริงเหรอคะเจ๊ขอบคุณนะคะ อ่ะอันนี้ของน้ำพริกเจ๊ไม่ได้ให้พิเศษนะถ้าอยากได้เงินพิเศษก็ต้องขยันทำงานเหมือนชมพู่เข้าใจไหมเจ๊คะหนูขอไปปัดฝุ่นต่อก่อนนะคะ เสร็จแล้วจะไปจัดบิ๊กไอลูกค้าจะได้เลือกง่ายเก่งมากเลยจ้ะชมพู่เฮ้ยอภิชาติลูกน้องจริงๆเลย